รสั้น FC เรื่องแม่ค้าขายไข่ปิ้งขี้โมโหกี่โมงเนี่ยหาบายแล้วรีบไปอาบน้ำแล้วนั่นไงไม่น่าตื่นสายดุนนี้จะมีลูกค้าไหมเนี่ยเปิดร้านไม่ได้เปิดไกลขนาดนั้นไหมน่าเบื่อจังเราทำไมดีนะไม่ให้เราตื่นสายไปร้านดีกว่าเปิดร้านป่านนี้เด็กเรียนถึงไหนแล้วเนี่ยเก็บปั่นทุกอย่างแต่ก็ต้องปั่นสินะน่าเบื่อชะมัดเลยทำยังไงดีล่ะทีนี้อยากดูหนังจังเลยก็ไม่มีเวลาดูเดี๋ยวเปิดดูบนโทรศัพท์ก็ได้งานกันนะจอดตรงนี้เลยครับมาขายหนังเรียนตีมเนี่ยน่าเบื่อขายได้ไม่ค่อยออกเลยช่วงเนี้ยลืมซื้อไข่ปิดร้านก่อนนะคะมาเปิดขี้ลืมจังโมโหเหมือนกันนะซื้อไข่นู่นละกันซื้อไข่ไดโนเสาร์มาด้วยเนี่ยลูกค้าแต่ละคนก็เรื่องมากเหมือนกันนะจอดแหว่งนี้ละกันไปดีกว่าหนูเอา10 แพ็คไข่ป้าทำไมเหมาเกือบหมดร้านเลยน่าที่จะมาขายฉันเข้าใจละใจเขาได้ขายไข่ปิ้งใช่ไหมเอาเร็วๆดีว่าจะไปขายเนี่ยฉันหัวร้อนช่วงนี้เจ๊เนี่ยถุงไข่ทำไมไม่ทำให้มันมีสีสันกว่านี้เนี่ยรถคันนี้ก็เห็นอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะไปเนี่ยหมู่บ้านนี้นี่มันอะไรแต่ย้ายหัวเมื่อปีก่อนก็ล่มลื่นดีแต่นี่อะไรพอถึง3 ปีอะไรอย่างเราพูดไม่ถูกไปดีกว่าเอาลงร้านเหนื่อยก็เหนื่อยตาย10 แพ็คก็จะไปเอาไหววันนี้ขายแค่3 แพ็คก่อนละกันเปิดเสร็จแล้วนั่นเนี่ยฉันจะเปิดไฟค้างคืนทำไมใครมาเปิดอะไรฉันเนี่ยฉันไปเปิดเลยเหนื่อยกันนะต้องวิ่งซื้อน้ำอีกเหนื่อยเหมือนกันนั่นเนี่ยข้าวเช้าไม่ได้กินไปว่าฉันว่าเจ๊คนนั้นน่าจะกลับมาอีกแน่นี่แม่ค้าขายไข่ปิ้งนี่มันหัวร้อนเนาะเป็นคนขี้หัวร้อนมากใช่ไหมแกก็จริงนะขี้หัวร้อนแบบอะไรหัวร้อนมากไอ้หนูอะไรป้าไปหยิบเอาเองหนูขี้เกียจเดินเอาน้ำอันนี้แล้วกันอันนี้ของคนแล้วกันเจนี่อะไรเนี่ยฮะหัวร้อนจังเลยดิเรานี่นะมันเจออะไรแต่คนหัวร้อนทุกวันเลยช่างเถอะเหมือนฉันได้ยินใครนินทาฉันนะว่าฉันหัวร้อนฉันไม่ได้หัวร้อนไรปานนั้นมั้งนั่งกินดีกว่ากินหน่อยว่าอร่อยทำไมเนี่ยกินแซนด์วิชไม่เห็นมีความสุขเลยอยากให้ลูกค้ามาเยอะจังยืนขายเลยดีกว่าคุณคะ
ฉันอยากกินไข่ปิ้งอะค่ะคุณอยากกินไข่ปิ้งเหรอใช่ค่ะฉันอยากกินมากๆเลยอะโอเคมีร้านใกล้ๆโรงเรียนคุณจะไปกับผมไหมไปค่ะฉันจะได้เลือกด้วยโอเคไปมาเลยที่แรกแหมช่วงนี้ปากหวานขึ้นเยอะเลยนะที่ได้มาอยู่กับคนนี้ก็คนดีนะคะบ้านหลังนี้เราอยู่มาเป็นปีแล้วนะฉันอยากได้จักรยานนะคะเจ๊ผมซื้อให้นะครับจะหยุดแป๊บหนึ่งนะนั่นไงคะคุณร้านเพิ่งเปิดใหม่ๆผมก็จริงอุ้ยมีลูกค้ามาแน่ๆเลยใช่ลูกค้ามี2 คนเหรอเนี่ยผัวเมียกันหรือเปล่าหญิงคนหนึ่งชายคนหนึ่งคุณมาเร็วค่ะที่รักฉันมาอยู่หุยผัวเมียกันหวานกันเหลือเกินสวัสดีครับเจ๊ผมขอไข่ปิ้งประมาณ10 ฟองครับไปนั่งรอกับเมียเองก่อนไปเอา10 ฟองเลยเหรอกินวันละ5 ฟองมันก็มีโปรตีนขนาดนั้นเลยสิคะฉันขอดูติ๊กต็อกก่อนนะจะดูติ๊กต็อกจริงเหรอจริงสิคะละครสั้นเรื่องนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ช่องแก้ม NJTV